สวัสดีครับหลายคนน่าจะเคยได้ยินเรื่องของกลิ่นคนแก่นะครับบางคนเคยได้กลิ่นมันด้วยตัวเองเลยนี่แหละครับคือไปอยู่ใกล้ๆคนที่อายุเยอะแล้วเนี่ยมันรู้สึกมีกลิ่นที่เฉพาะตัวเลยนะฮะดมคนไหนก็กลิ่นแบบนี้หมดนะฮะก็เลยสงสัยว่าหรือมันจะมีกลิ่นแก่จริงๆนะหรือมันไม่มีหรือเรามโนไปเองหรือเราอาจจะได้กลิ่นของเราอยู่คนเดียวนะครับวันนี้เนี่ยผมอยากจะเอาเรื่องนี้มาพูดเพราะว่าคุณรู้อะไรไหมครับว่ากลิ่นแก่เนี่ยมันมีจริงๆนะฮะ มันมีจริงๆ แล้วเราจะพูดกันว่ามันเกิดได้ยังไง รวมทั้งว่ามันมีวิธีในการป้องกันหรือแก้ไขมันไหมนะฮะก็วันนี้จะเล่าให้ฟังเลยนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนีธนียวันเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับสำหรับกลิ่นแก่เนี่ยนะครับมันเกิดจากสารตัวหนึ่งที่เป็นอัลดีไฮด์สารตัวนี้เนี่ยเรียกว่า 2-nonenal นะครับ 2-nonenalสารตัวนี้เนี่ยจะเพิ่มขึ้นเมื่อเราอายุเกิน 40 ปีขึ้นไป มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเลยครับตามอายุที่เพิ่มขึ้น และเหตุผลที่มันเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับก็เพราะว่าข้อแรกนะฮะเวลาที่เราอายุเยอะขึ้นเนี่ยไขมันที่ผิวหนังของเราเนี่ยมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับถ้าเราอายุน้อยกว่า 40 เนี่ยส่วนใหญ่ไขมันที่ผิวหนังของเราจะเป็นโอเมก้า 10 ซะเยอะนะครับมีปริมาณโอเมก้า 7 นิดเดียวเองแต่เวลาเราอายุเยอะขึ้นเนี่ยมันจะเริ่มมีโอเมก้า 7 เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะครับตัวโอเมก้า 7 นี่แหละครับที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงด้วยกระบวนการที่เราเรียกว่า lipid peroxidation จนกลายไปเป็นสาร 2-nonenal แล้วก็สร้างเป็นกลิ่นให้กับร่างกายของเราในเวลาที่เราอายุเยอะขึ้นนะครับการที่มันเกิดแบบนี้ได้เหตุผลอีกอันหนึ่งเนี่ยนอกเหนือจากการเปลี่ยนแปลงของไขมันแล้วมันยังเป็นการที่เวลาเราอายุเพิ่มขึ้นเนี่ยระบบต่อต้านอนุมูลอิสระหรือที่เราเรียกว่าแอนตี้ออกซิแดนต์ของเราเนี่ยมันลดลงนะครับเมื่อกี้เนี่ยเราเปลี่ยนแปลงกรดไขมันโอเมก้า 7 ไปเป็น 2-nonenal ด้วยกระบวนการที่เราเรียกว่า lipid peroxidation lipid peroxidation คือกระบวนการ oxidation แล้วร่างกายของเราเนี่ยเนื่องจากระบบต่อต้านอนุมูลอิสระมันเรียกว่า antioxidant คือ anti oxidation หรือต่อต้าน oxidation มันทำงานได้ลดลงดังนั้นเรามีวัตถุดิบในการผลิต 2-nonenal เยอะแล้วเราก็ยังไม่สามารถไปหยุดยั้งกระบวนการนี้ด้วยนะครับดังนั้นเหตุผลที่ทำให้เรามีกลิ่นเวลาที่เราอายุเยอะขึ้นก็คือ2ประการนี้นั่นเองนะครับอย่างไรก็ตามนะครับสาร 2-nonenal นั้นไม่ได้มีอันตรายต่อคนไข้นะครับไม่ได้มีอันตรายต่อคนนะเราดมเข้าไปเราก็ไม่เกิดปัญหาขึ้นมานะครับแล้วมันก็ไม่ได้หมายความว่าร่างกายของเขาเนี่ยมีปัญหาที่เราจะต้องไปรักษาอะไรสักอย่างด้วยนะครับเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับความอันตรายแต่อย่างใดเราสบายใจได้อย่างหนึ่งนะครับอีกประการหนึ่งก็คือคนเหล่านี้เนี่ยอาจจะไม่ได้กลิ่นตัวเองนะครับบางคนก็ได้กลิ่นตัวเองบางคนก็ไม่ได้กลิ่นนะครับเหตุผลที่บางคนไม่ได้กลิ่นเนี่ยมันจะมีภาวะหนึ่งเรียกว่า nose blind นะครับคือเราชินกลิ่นนั่นเองนะครับกลิ่นที่มันอยู่กับตัวเราเองตลอดเวลานานๆเนี่ยเราจะชินไปทำให้เราไม่รู้สึกว่าเราได้กลิ่นนั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นบางคนถ้าเกิดฉีดน้ำหอมเนี่ยฉีดแล้วทำไมตัวเองไม่เห็นได้กลิ่นเลยฉีดเพิ่มก็ไปเรื่อยๆนะครับปรากฏว่าไปเจอเพื่อนเดินผ่านมาโอ้โหดมปุ๊บเพื่อนปวดหัวเวียนหัวเลยนะครับเพราะว่าฉีดมากจนเกินไปเพื่อนเขาได้กลิ่นนะครับเพราะเพื่อนเขาไม่ได้ชินกลิ่นเหมือนกับเราที่เชื่อมฉีดนะฮะดังนั้นสาร 2-nonenal ที่เกิดขึ้นกับคนที่อายุเยอะขึ้นเนี่ยเจ้าตัวเนี่ยหลายครั้งเขาจะชินแล้วก็ไม่รู้ตัวได้ซ้ำไปนะครับแต่ทำให้คนรอบข้างเนี่ยมีความตะขิดตะขวงไม่อยากจะเข้าใกล้จะบอกก็ไม่รู้จะบอกยังไงเพราะว่าการไปบอกว่าคนปู่เหม็นจังเลยกลิ่นมันแรงจังเลยอาบน้ำบ้างหรือเปล่าเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดูคุยลำบากนะครับคุยลำบากนะแต่ว่ามันก็เป็นสิ่งที่เราต้องเข้าใจนะครับเพราะว่ามันจะเกิดขึ้นกับเราทุกคนนี่แหละเวลาอายุเยอะขึ้นอย่างไรก็ดีกลิ่นแก่เนี่ยมันไม่ได้มาจากสารตัวนี้ตัวเดียวนะครับมันมีสารอีกมากมายมหาศาลเลยนะฮะที่จะทำให้เรามีกลิ่นตัวได้นะครับเช่นสารไตรเมทิลามีนซึ่งสารตัวนี้เนี่ยเกิดจากการที่เรากินพวกเนื้อแดงเข้าไปเยอะๆนะครับเรากินเนื้อแดงเข้าไปเยอะๆเนี่ยก็จะมีปัญหานะคนที่กินคาร์นิวอร์ไดเอทเนี่ยก็จะเจอกลิ่นพวกนี้เยอะขึ้นนะครับคนที่เล่นกล้ามแล้วกินพวกแอลคาเนทีนอย่างเงี้ยนะฮะก็จะได้กลิ่นพวกนี้เยอะขึ้นเหมือนกันนะแล้วก็มีกลิ่นที่เกิดจากสารตัวอื่นเช่นแอมโมเนียสารพวกอย่างอื่นแอลดีไฮด์ตัวอื่นเยอะแยะไปหมดนะครับคีโตนต่างๆเนี่ยก็จะผสมรวมกันทำให้เราเกิดกลิ่นที่มันแรงมากขึ้นนะครับจริงๆผมเคยพูดในเรื่องของกลิ่นตัวไปแล้วนะครับว่ามันมีเหตุผลอื่นที่ทำให้เราเกิดกลิ่นตัวนะครับยกตัวอย่างเช่น
การเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนนะครับเวลาที่เราหมดประจำเดือนในผู้หญิงมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนมันก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของแบคทีเรียตรงผิวหนังของเรานะฮะแบคทีเรียเหล่านี้ก็สร้างสารที่มันแตกต่างกันดังนั้นก็จะทำให้เกิดกลิ่นที่ไม่เหมือนกันก็ได้นะครับปัจจัยทางด้านพันธุกรรมก็ทำให้เรามีกลิ่นที่ไม่เหมือนกันก็ได้เช่นกันนะฮะความเครียดพวกนี้ความเครียดยิ่งทำให้กลิ่นโนเนนอลเนี่ยมันเยอะขึ้นนะฮะถ้าเราเครียดมากก็ยิ่งเป็นมากนะครับความอ้วนความอ้วนเนี่ยมันมีเหตุผลอีกอย่างหนึ่งก็คือคนอ้วนเหงื่อออกเยอะถูกไหมครับมันร้อนเหงื่อออกเยอะแล้วไม่ใช่แค่นั้นคนอ้วนเนี่ยมีปริมาณไขมันที่ออกมาตรงผิวหนังไขมันตัวนี้เราจะเรียกว่าซีบุมนะครับมันมีเยอะๆเนี่ยก็เป็นยังไงอายุเยอะขึ้นปุ๊บมันก็มีสารโอเมก้า7เยอะขึ้นก็ยิ่งกลายไปเป็นสารทูโนเนนอลได้มากกว่าคนที่ไม่อ้วนนะครับถ้าคนอ้วนก็จะมากกว่านะครับแถมมีเหงื่อเยอะมันกระจายฟุ้งเลยนะครับคราวนี้กลิ่นก็ไปไกลเลยนะแทนที่แบบจะอยู่ใกล้ๆแล้วถึงจะได้กลิ่นอันนี้คือได้กลิ่นมาตั้งแต่ระยะ100 เมตรเราก็อาจจะได้กลิ่นแล้วก็ได้นะครับสำหรับกลิ่นของทูโนเนนอลในคนที่อ้วนนะครับคนที่อายุเยอะเนี่ยเขายังมีเหตุผลอื่นอีกที่ทำให้เขามีกลิ่นตัวเช่นโรคประจำตัวชนิดต่างๆไม่ใช่ว่าเป็นเบาหวานนะฮะโรคมะเร็งโรคอื่นๆนะครับที่ทำให้มีกลิ่นเฉพาะตัวได้นะฮะอาหารการกินอาหารบางอย่างอาหารรสจัดนะครับก็จะทำให้มีกลิ่นเครื่องเทศต่างๆก็จะทำให้เรามีกลิ่นได้นะครับเนี่ยพวกนี้ก็เกี่ยวข้องยาหลายๆชนิดก็กินเข้าไปมันก็ทำให้ร่างกายของเรามีกลิ่นได้เช่นกันนะครับเรื่องพวกนี้มันก็จะเป็นเรื่องที่ดูแล้วค่อนข้างยากลำบากเพราะมันมีหลายๆอย่างเลยที่ทำให้เรามีกลิ่นนะฮะรวมไปถึงบุหรี่เหล้าเบียร์กัญชาทุกอย่างสารเสพติดทุกชนิดก็จะทำให้เรามีกลิ่นมากกว่าปกติทีนี้คำถามก็คือว่าแล้วเราจะสามารถทำอะไรกับกลิ่นพวกนี้ได้บ้างนะครับมันต้องทำยังไงนะข้อแรกก็คือเราต้องหมั่นทำความสะอาดร่างกายอันนี้แน่นอนเลยนะครับเพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้นานๆปุ๊บเนี่ยมันก็จะเกิดการก่อตัวของสารพวกนี้ติดอยู่กับร่างกายเต็มไปหมดนะครับสบู่ที่ใช้ทำความสะอาดเนี่ยจริงๆเนี่ยมันมีสบู่พิเศษที่ญี่ปุ่นเขาทำออกมาด้วยนะฮะโดยเขาทำมาจากตัวผลลูกพลับนะครับpersimmons นะครับลูกพลับแล้วก็เป็นสารสกัดจากชาเขียวไอ้2ตัวนี้เนี่ยนะฮะมันสามารถลดสารทูโนเนนอลได้นะครับดีกว่าสบู่ธรรมดานะดังนั้นถ้าเกิดใครอยากจะใช้ไอ้สบู่ลูกพลับผสมกับตัวชาเขียวนะก็ไปหามาลองดูแล้วกันนะครับมันมีขายนะฮะแล้วก็ลองใช้ดูเผื่อว่ามันจะดีบ้างถ้าใช้แล้วมันไม่ดีเราก็จะได้รู้ว่ามันไม่ดีนะครับแต่นี้เป็นสิ่งหนึ่งซึ่งเราจะต้องทำนะครับคือทำความสะอาดร่างกายและที่สำคัญถ้าจะใช้สบู่อย่างอื่นก็ได้นะแต่อย่าใช้สบู่ที่ทำให้ผิวมันแห้งจนเกินไปเพราะว่าการที่แห้งจนเกินไปเนี่ยร่างกายจะยิ่งผลิตน้ำมันออกมาอีกนะครับผลิตซีบุ้มเมื่อกี้ออกมาเต็มไปหมดแล้วคราวนี้ก็กลายเป็นสารทูโนเนนอลเต็มไปหมดเลยนะครับดังนั้นใช้สบู่เนี่ยก็อย่าใช้ให้มันแห้งจนเกินไปนะฮะเราอาจจะเลือกสารในสบู่ที่มันมีสารต้านอนุมูลอิสระเพราะว่าเมื่อกี้ที่ผมบอกก็คือเวลาคนเราอายุเยอะขึ้นเกิน40เนี่ยนะครับกระบวนการต้านอนุมูลอิสระของเราเนี่ยมันจะแย่ลงดังนั้นเนี่ยถ้าเราเติมสารต้านอนุมูลอิสระลงไปในสบู่ที่เราใช้ก็อาจจะช่วยเราได้นะครับยกตัวอย่างเช่นพวกที่มีวิตามินซีวิตามินอ e อยู่ในนั้นเนี่ยนะครับโคคิวเทนอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระอยู่ในสบู่นะครับหรือว่าอยู่ในครีมที่เราใช้ก็อาจจะสามารถลดกลิ่นที่มันมาจากทูโนเนนอลหรือกลิ่นคนแก่ได้นะครับต่อมาเสื้อผ้าที่เราสวมใส่นะครับแน่นอนว่าจะต้องอย่าให้เหงื่อชุ่มต้องทำความสะอาดให้ดีซักให้ดีนะฮะเพราะว่าพวกนี้มันช่วยได้มันมีเสื้อผ้าหลายๆอย่างที่มันสามารถป้องกันกลิ่นได้อันนั้นก็จะหามาใช้ได้นะครับมันก็มีส่วนช่วยเราได้เหมือนกันนะครับอาหารการกินอาหารกลุ่มที่มันต้านสารอนุมูลอิสระนะครับก็ยกตัวอย่างเช่นเบอร์รี่ชนิดต่างๆแล้วก็ผักใบเขียวนะครับถ้าเกิดคนไหนที่เน้นแต่เนื้ออย่างเดียวเลยเนี่ยอันนี้กลิ่นตัวมาแน่ๆเลยนะครับกลิ่นตัวมาแง่ๆเลยนะฮะเราอาจจะต้องไปเน้นกลุ่มพวกเบอร์รี่พวกผักเยอะนิดหนึ่งนะครับมันจะช่วยเรื่องพวกนี้ได้นะครับคนที่กินกลิ่นอาหารที่มันฉุนๆเช่นกระเทียมอะไรพวกนี้นะฮะหรือเครื่องเทศต่างๆท่านก็จะกลิ่นฉุนมากกว่าปกติได้ดังนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องหลีกเลี่ยงของพวกนั้นนิดหนึ่งนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่เราจำเป็นจะต้องทำนะครับเรื่องของฮอร์โมนเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าในผู้หญิงที่เกิดการหมดประจำเดือนนะครับบางคนมีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนแล้วก็ทำให้กลิ่นมันเปลี่ยนแปลงไปได้นะครับเดี๋ยวนี้เนี่ยเรามี
เรียกว่าฮอร์โมน replacement therapy นะครับหรือฮอร์โมนที่เราใช้ทดแทนในวัยหมดประจำเดือนถ้าเกิดว่าเรามีอาการต่างๆเยอะแยะไปหมดนะครับสมัยก่อนเราไม่ค่อยให้ใช้เพราะว่าฮอร์โมนสมัยก่อนเนี่ยมันขนาดสูงนะครับแล้วมันก็ทำให้เกิดริ่มเลือดอุดตันตามที่ต่างๆได้เสี่ยงต่อการเกิดมะเร็งเต้านมมะเร็งเยื่อบุโพรงมดลูกได้นะครับแต่ว่าตัวฮอร์โมนที่เราใช้กันเดี๋ยวนี้เนี่ยนะครับมันมีความเสี่ยงค่อนข้างจะต่ำนะครับโดยเฉพาะถ้าเราใช้ฮอร์โมนทดแทนแบบแผ่นแปะหรือแบบเจลที่ทาตรงผิวนะครับมันจะลดภาวะความเสี่ยงต่อการเกิดสิ่งเหล่านี้ได้ดังนั้นเรื่องนี้ถ้าจะทำก็ไปปรึกษาคุณหมอสูตินรีแพทย์ดูนะครับว่าเขาแนะนำอย่างไรบ้างนะครับอาหารอีกอย่างหนึ่งซึ่งหลายคนอาจจะไม่รู้ก็คือเบียร์เนี่ยตัวมันเองนะครับมีสารทูโนเนนอลอยู่ในนั้นดังนั้นถ้าเกิดคนแก่ที่กินเบียร์เข้าไปท่านก็จะมีสารทูโนเนนอลเพิ่มมากกว่าคนแก่ที่ไม่กินเบียร์นะฮะเบียร์แล้วก็มีพวกบัควีทอีกอย่างหนึ่งซึ่งผมไม่แน่ใจว่าเรียกภาษาไทยว่าอะไรแต่บัควีทกับเบียร์2ตัวนี้เนี่ยมันจะมีสารทูโนเนนอลอยู่ข้างในทำให้เราได้กลิ่นแก่เพิ่มขึ้นกว่าปกติด้วยซ้ำไปนะครับดังนั้นตรงนี้ต้องระวังสุดท้ายมาถึงประเด็นยอดฮิตที่ทุกคนถามตลอดเลยว่ามันมีอาหารเสริมอะไรไหมที่สามารถลดกลิ่นทูโนเนนอลได้ก็ต้องบอกว่ามันมีในเชิงทฤษฎีนะครับในทางปฏิบัตินั้นเรายังไม่เคยมีการเอาสารพวกนี้เนี่ยมาทดลองดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องคิดว่าอาจจะได้ผลและมันอาจจะไม่ได้ผลก็ได้นะครับสารที่ว่าเนี่ยเนื่องจากเมื่อกี้เรารู้แล้วว่าร่างกายของเราเนี่ยมันไม่สามารถที่จะเกิดปฏิกิริยาแอนตี้ออกซิเดชันป้องกันการเปลี่ยนแปลงตัวโอเมก้า 7 ไปเป็นทูโนเนนอลได้ถ้าเราไปตัดกระบวนการนี้โดยการเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระเข้าไปล่ะมันก็อาจจะช่วยได้ครับสารต้านอนุมูลอิสระที่เรากินได้เนี่ยมันก็มีมากมายหลากหลายตัวเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นวิตามินซีวิตามินอ e, แอสตราแซนทินโคคิวเทนนะครับโพลีฟีนอลต่างๆนะครับเช่นเรสวิราทรอลนะครับชาเขียวซึ่งมันมีสารอีพิคาเทชินกาเลตนะครับตัวนี้เป็นต้นนะฮะแล้วก็ตัวอื่นอีกซึ่งแล้วแต่คนที่จะไปหามากินว่าเขาอยากจะกินตัวไหนนะบางทีก็จะเป็นตัวALA อย่างนี้เป็นต้นนะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันเป็นสารต้านอนุมูลอิสระซึ่งวางขายทั่วไปนะครับและในทางทฤษฎีนั้นมันอาจจะสามารถช่วยลดกลิ่นทูโนเนนอลได้แต่ถ้าจะใช้เนี่ยก็จะใช้ไปสักประมาณสัก 2-3 เดือนท่านถึงจะเริ่มเห็นผลนะครับจะใช้ยังไงก็ลองไปดูที่ฉลากของอาหารเสริมแต่ละยี่ห้อแล้วกันว่าเขาให้คนกินวันหนึ่งเท่าไหร่นะครับอีกอย่างหนึ่งซึ่งอาจจะช่วยได้ก็คือ fish oil นะครับโอเมก้า 3 fish oil นี่ก็สามารถที่จะช่วยได้นะครับกินอยู่แค่ประมาณสัก 1-2 กรัมต่อวันนะพวกนี้ต้องกินไปนานหน่อยนะฮะประมาณ2 เดือนถึง 3 เดือนถึงจะเริ่มเห็นผลชัดเจนนะครับอย่างไรก็ดีอย่างที่บอกนะครับว่าพวกนี้ทั้งหมดอาหารเสริมที่ว่าไปทั้งหมดนั้นมันไม่มีงานวิจัยนะครับแต่เราเอาพื้นฐานมาจากความคิดที่ว่าร่างกายเวลาอายุเยอะเกิน40เนี่ยความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระมันลดลงถ้าเรากินของพวกนี้เข้าไปมันก็อาจจะช่วยได้นะครับดังนั้นโดยสรุปเรื่องของกลิ่นแก่มีจริงๆมันชื่อว่าสารทูโนเนนอลนะครับแต่ก็อาจจะมีสารอย่างอื่นอีกเต็มไปหมดเลยนะครับการจะลดทูโนเนนอลได้นะครับเราอาจจะต้องอาบน้ำบ่อยนิดนึงอย่าให้ผิวมันแห้งจนเกินไปเพราะแห้งยิ่งผลิตไขมันยิ่งเกิดทูโนเนนอลมากขึ้นนะครับกลิ่นแก่ก็จะเพิ่มขึ้นแล้วเราก็อาจจะใช้สบู่นะฮะเมื่อกี้บอกว่าสบู่ลูกพลับหรือว่าใช้ตัวสบู่ที่มันมีสารแอนตี้ออกซิแดนต์อยู่นะครับอาหารเสริมก็อาจจะพอช่วยได้บ้างนะครับแต่ว่ายังไม่ค่อยแน่นอนการเครียดเนี่ยต้องระวังนะครับยิ่งเครียดยิ่งมีกลิ่นพวกนี้ออกมามากขึ้นนะครับต้องลดความเครียดนะฮะไปเจอธรรมชาติบ้างนะครับอารมณ์ให้มันแจ่มใสก็จะดีขึ้นการนอนหลับที่ดีก็ช่วยได้การลดความอ้วนอันนี้แน่นอนว่ามันสามารถที่จะช่วยท่านได้นะครับยิ่งมีเหงื่อเยอะก็ยิ่งมีกลิ่นเยอะยิ่งมีไขมันจากตัวอ้วนๆเยอะก็ยิ่งมีกลิ่นทูโนเนลหรือกลิ่นแก่เยอะมากขึ้นด้วยซ้ำไปการออกกำลังกายนะฮะมีความสำคัญกับการช่วยได้ทุกอย่างนะครับในกรณีนี้ก็สามารถที่จะช่วยลดกลิ่นทูโนเนลได้เช่นกันนะครับโอเควันนี้ก็เล่ามาซะเยอะนะครับหวังว่าทุกคนเนี่ยก็คงจะเข้าใจเรื่องกลิ่นความแก่เพิ่มมากขึ้นนะครับถ้าเกิดคนไหนอายุเยอะขึ้นก็ลองดูแลตัวเองดูแลสุขภาพอย่างที่ผมเล่าไปนะอาหารการกินก็เน้นผักนิดนึงนะฮะแล้วก็พวกเบอร์รี่ถ้าเป็นไปได้นะครับและที่สำคัญคือคนดูแลท่านจะต้องเข้าใจนะครับว่า
การดูแลคนสูงอายุนั้นมันมีหลายแง่หลายมุมแล้วหนึ่งในแง่มุมนั้นก็คือเรื่องของกลิ่นกายนะครับที่ท่านอาจจะต้องพยายามลองดูซิว่าเราหาอะไรมาช่วยเขาได้มั่งในการลดกลิ่นเหล่านี้ให้มันลดลงนะครับกลิ่นพวกนี้ตรงหน้ากับตรงหัวเนี่ยถ้าล้านๆเนี่ยนะครับเจอบ่อยมากเลยนะครับเพราะมันเป็นกลิ่นที่ผลิตออกจากพวกไขมันใช่ไหมก็จะเจอตามแบบนั้นเยอะแยะไปหมดนะฮะเราก็อาจจะต้องดูแลผู้สูงอายุบ่อยขึ้นนิดนึงนะฮะที่สำคัญคือเราต้องมีวิธีการพูดที่นุ่มนวลนะครับเช่นคุณปู่ครับเดี๋ยวผมลองเอาแชมพูเอาสบู่นี่มาให้ใช้ได้ไหมรู้ไหมว่ามันสามารถจะลดกลิ่นกายทำให้เราเนี่ยโอ้โหกลิ่นดูสมาร์ทดูเท่นะปู่จะแบบดูหนุ่มขึ้นเลยนะครับแบบนี้จะทำให้เป็นของขวัญนะในวันสำคัญต่างๆของคนอายุเยอะก็ได้นะครับโอเควันนี้ก็เล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับใครมีอะไรสงสัยก็สอบถามมานะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ